วัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำไม้จัดสวนไม้ยืนต้นนะครับขนาดกระทัดรัดไม่ใหญ่มากนะครับสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับไม้ยืนต้นชนิดนี้มีชื่อว่าต้นตีนเป็ดฝรั่งนะครับต้นตีนเป็ดฝรั่งนะครับไม่ใช่ต้นตีนเป็ดหรือสัตบันที่มีกลิ่นเหม็นนะครับบอกตรงนี้ไว้ก่อนนะครับต้นตีนเป็ดฝรั่งนะครับผมเป็นไม้ยืนต้นนะครับที่มีทรงพุ่มมีลีลาที่สวยงามนะครับผมไม้ตัวนี้นะครับจะมีทรงพุ่มที่แผ่ออกด้านข้างนะครับจะไม่สูงชะลูดขึ้นไปด้านบนนะครับจะสูงขึ้นมาพอประมาณนะครับความสูงของเขาจะอยู่ที่ประมาณถ้าโตเต็มที่นะครับ4 เมตรถึง 7 เมตรประมาณนี้นะครับผมทรงพุ่มเขาจะแผ่ออกด้านข้างมีลีลากิ่งก้านที่สวยงามนะครับผมส่วนใบของเขานั้นนะครับจะเป็นใบประกอบ3 ใบย่อยนะครับผมคือถ้าเรามองเผินๆนะครับมันจะเหมือนลักษณะของตีนเป็ดเลยนะครับใบมันจะออกเป็น3 ใบย่อยนะครับออกมานะครับและลักษณะของทรงพุ่มของเขามันจะดูโปร่งๆนะครับใบมันจะไม่แน่นหนาทึบนะครับจะเหมาะกับการจัดแต่งสวนที่ต้องการไม้ประธานหรือไม้ยืนต้นที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับและต้องการที่มีลีลาเพื่อลดความแข็งของตัวอาคารนะครับบางทีบ้านเราเป็นปูนรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับเราก็ต้องใช้ต้นไม้หรือบางทีไม้ประธานนะครับเป็นตัวลดความแข็งของลักษณะของตัวอาคารของพื้นที่พวกนั้นครับให้มันดูซอฟต์ลงนะครับต้นตีนเป็ดฝรั่งนะครับเหมาะมากนะครับในการที่เราจะนำมาปลูกจัดสวนเพื่อลดความแข็งของตัวอาคารนะครับลักษณะของใบของเขาที่ผมบอกไปแล้วนะครับมันจะเป็นใบประกอบเล็กๆ3 ใบนะครับดูลักษณะเหมือนตีนเป็ดนะครับต้นตีนเป็ดฝรั่งนะครับมันจะมีลักษณะคล้ายกับต้นน้ำเต้าต้นนะครับแต่ความต่างมันอยู่ตรงใบนะครับน้ำเต้าต้นใบเขาจะเป็นใบเดี่ยวนะครับลักษณะใบของน้ำเต้าต้นปลายใบใหญ่คนใบเล็กนะครับผมแต่เป็นใบเดี่ยวแต่ตีนเป็ดนั้นจะเป็นใบประกอบ3 ใบนะครับจะมีลักษณะใบและมีใบประกอบ3 ใบย่อยนะครับผมทำให้ดูลักษณะเหมือนตีนเป็ดนะครับผมนี่คือตีนเป็ดฝรั่งครับแต่ถ้าคนไม่รู้จักมองแบบเผินๆจะคิดว่าเป็นต้นเดียวกันเลยนะครับเพราะว่าทั้งลีลาและลักษณะของลูกของมันครับคล้ายๆกันนะครับน้ำเต้าต้นก็จะมีลูกเป็นสีเขียวใหญ่ๆเหมือนกันนะครับตีนเป็ดฝรั่งก็มีลูกสีเขียวเหมือนกันนะครับผมแต่ลูกของตีนเป็ดฝรั่งนะครับลักษณะลูกของเขาจะออกชิดออกตามลำต้นนะครับผมไม้ชนิดนี้นะครับถิ่นกำเนิดจะมาจากอเมริกากลางหรือเม็กซิโกนะครับเป็นไม้จัดสวนที่มีลีลาสวยงามนะครับแต่ถ้าหากเราจะนำไปปลูกประดับตกแต่งบริเวณขอบน้ำหรือบ่อปลานะครับถามว่าสวยไหมสวยนะครับแต่ข้อควรระวังก็คือตอนที่เขาผัดใบนะครับใบมันก็จะร่วงลงน้ำเราก็ต้องหมั่นเก็บใบหน่อยนะครับแต่ถ้าถามว่านำไปปลูกแล้วสวยไหมสวยนะครับผมแต่ก็ต้องแลกมากับที่ผมบอกก็หมั่นกวาดเก็บกวาดเขาหน่อยนะครับเพราะว่าเขาจะผลัดใบนะครับผมแต่ถ้าหากเรามาจัดสวนแล้วก็มีการวางองค์ประกอบของหินของไม้พุ่มเล็กนะครับก็จะสวยงามนะครับผมไม้ชนิดนี้เป็นไม้ที่มีความต้องการแสงแดดนะครับเป็นไม้ที่ชอบแสงแดดน้ำก็ปานกลางก็ได้นะครับผมสำหรับไม้ชนิดนี้นะครับหรือบางที่อาจจะนำไปจัดตกแต่งสวนที่อยู่ติดชายทะเลก็ได้นะครับไม้ต้นนี้จะเพิ่มบรรยากาศนะครับเพิ่มความสวยงามแต่นะครับถ้าหากเราจะนำมาจัดสวนบริเวณบ้านนะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่บ้านกระทัดรัดไม่ต้องการต้นไม้ประธานที่ทึบเกินนะครับหรือบังจนมองไม่เห็นหน้าบ้านนะครับพอพรางแสงให้ร่มเงาพอประมาณนะครับเพื่อลดความเข้มข้นของแสงพอประมาณแล้วก็สามารถมองทะลุทรงพุ่มออกไปเห็นนอกบ้านได้นะครับต้นตีนเป็ดฝรั่งเหมาะนะครับที่จะนำมาปลูกตกแต่งสวนที่บ้านนะครับผมและนะครับที่สำคัญที่ผมย้ำมาตลอดคือลีลาสวยงามนะครับและเป็นไม้ที่ออกดอกตลอดปีนะครับแล้วก็จะติดลูกนะครับดอกเขาก็จะคล้ายๆรูประฆังนะครับผมเวลามันออกดอกก็อาจจะมีกลิ่นแบบฉุนเหม็นนิดๆนะครับผมสำหรับต้นตีนเป็ดฝรั่งนะครับ
แต่ความสวยงามของเขานะครับคือลีลานะสวยงามมากเลยอ่อนช้อยกิ่งแผ่ออกด้านข้างนะครับผมเหมาะนะครับที่จะนำมาตกแต่งสวนเพื่อลดความแข็งของตัวอาคารนะครับผมวันนี้นะครับมาแนะนำไม้ยืนต้นที่ไม่ใหญ่มากขนาดกระทัดรัดนะครับไม้ยืนต้นขนาดกลางสูงประมาณ 4-7 เมตรนะครับประมาณนี้นะครับให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่อยากหาต้นไม้รูปทรงแปลกๆสวยงามลีลาสวยๆมาปลูกตกแต่งที่บ้านนะครับผมก็ลองไปหาซื้อดูนะครับสำหรับต้นตีนเป็ดฝรั่งนะครับผมเป็นไม้จัดสวนที่ลีลาสวยงามครับสวัสดีครับ